เดี๋ยวข้างล่างสาวสวยมาค้างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะต้องให้เจ๊ใหญ่มาค้างให้ฟังนะคะพิธีกรอยู่ไหนคะพิธีกรอยู่ไหนคะเมื่อกี้นี้ขอบคุณที่มามอบรางวัลให้น้องๆแดนเซอร์นะคะมาบ่อยๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวฟังผลงานเพลงช้าๆนะคะจัดให้ทางด้านหน้าเวทีของเรานะคะฝากไม่ลาขอเสียงคนอกหักหน้าตาดีหน่อยจ้าถูกใจสาวสวยนะคะขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ